สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะจะพาทุกคนไปสู่งานคาร์นิวัลนะคะที่มีชื่อเสียงในโลกงานหนึ่งนะคะที่ประเทศอิตาลีค่ะงานนี้จัดขึ้นในเมืองชายทะเลนะคะทางภาคกลางของอิตาลีค่ะที่เมืองเวียเรโจนั่นเองค่ะงานนี้เขาจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะภายในงานนี้ก็จะมีรถแห่มีโชว์มีขบวนพาเหรดเยอะแยะมากมายให้ชมนะคะแล้วก็พวกรถแห่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นรถแห่เชิงเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบโลกปัจจุบันของเราค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละปีนะคะอย่างเช่นโลกร้อนสงครามพวกการเมืองอะไรต่างๆพวกนี้นะคะเขาก็จะเป็นเชิงเปรียบเทียบหรือว่าเป็นลักษณะล้อเลียนนะคะเป็นโชว์ลักษณะล้อเลียนอะไรพวกนี้นะคะปีนี้เขาจะจัดยิ่งใหญ่แค่ไหนยังไงปีนี้นะคะเขาจะจัดยิ่งใหญ่แค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่ขบวนของเจ้าแมมมอธนะคะขบวนนี้นะคะมีชื่อภาษาอิตาเลียนว่า È tempo di cambiare นะคะภาษาไทยก็คือมันเป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะขบวนเจ้าช้างแมมมอธเนี่ยเขาอธิบายถึงเขาเปรียบเทียบให้ถึงว่าปัจจุบันนี้นะคะโลกของเราร้อนขึ้นแล้วก็การละลายของธาตุน้ำแข็งความแห้งแล้งมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยมลพิษโลกกำลังบอกเราว่าเราเข้าใกล้จุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้และถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะค่ะแมมมอธเนี่ยที่เป็นตัวเอกของการก่อสร้างเชิงเปรียบเทียบเนื่องจากการละลายของธาตุน้ำแข็งการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายล้านปีนะคะเจ้าแมมมอธได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่ผ่านไปหลายล้านปีแล้วแต่กลับพบดาวเคราะห์ที่เสียหายและบาดเจ็บแม้แต่สีขนของเจ้าแมมมอธเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนไปมนุษย์นะคะหลอกตัวเองว่าเขาสามารถเติมเต็มความปรารถนาของเขาได้ผ่านทางลัทธิชั่วคราวลัทธิบริโภคนิยมและการแสวงหาเงินแต่ในความเป็นจริงแล้วผู้สร้างตั้งข้อสังเกตว่าเขาเพียงแต่ทำลายธรรมชาติเท่านั้นวิธีเดียวที่จะรอดได้คือการรักโลกและใช้ชีวิตร่วมกับมันไม่มีอนาคตหากคุณไปไกลกว่าจุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นขบวนที่สวยงามมากเลยค่ะเห็นว่าเจ้าแมมมอธเนี่ยขนสีสวยเชียวแล้วก็มีก้อนน้ำแข็งนะคะเหมือนเป็นกับภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหลังนะคะเป็นอะไรที่เป็นโชว์ที่สวยงามมากคุ้มค่ามากนะคะมางานนี้นะคะเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยบัตรจะแพงหน่อยบัตรปีนี้50 ยูโรค่ะเป็นบัตรที่ใช้นั่งนะคะบัตรที่นั่งบนอัศจรรย์นะคะไม่ได้เป็นยืนอยู่ข้างล่างแบบนั้นนะคะแบบถ้าเป็นบัตรที่ยืนข้างล่างนี้จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะแต่ว่าราคาจะถูกลงแต่ว่านั่งอยู่ข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่านะคะบัตรแพงขึ้นกว่าปีแรกที่นาไปเยอะเลยตอนไปครั้งแรก30 ยูโรนะคะปี2018นะคะที่ไปครั้งแรกก่อนโควิดขบวนนี้มีชื่อว่าหมึกยักษ์5.0การปฏิวัติที่ประดิษฐ์ขึ้นค่ะโชว์ขบวนนี้นะคะมีการเปรียบเทียบถึงปัญญาประดิษฐ์แสดงถึงการปฏิวัติครั้งใหญ่ในยุคร่วมสมัยของเราและในขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายใหม่ที่น่ากังวลเช่นกันเพราะในด้านหนึ่งสิ่งนี้สามารถช่วยเราได้ในหลายด้านหลายภาคส่วนเช่นการแพทย์แต่อีกด้านหนึ่งก็อาจทำให้ความเป็นส่วนตัวจริยธรรมความปลอดภัยและงานของพวกเราทุกคนตกอยู่ในความเสี่ยงตามที่นิยายวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยแก่เราแล้วปัญญาประดิษฐ์กำลังตกอยู่ในอันตรายจากการหลุดมือจากสถานการณ์สั่นคลายและนี่ก็คือความหมายของผู้ที่สร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะเขาเปรียบเทียบออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่สวยงามมากๆค่ะหมึกยักษ์ 5.0Ed ora il grande applauso di tutto il pubblico del Carnevale di Veneto per la prima categoria di Luigi Bonetti, Octopus 5.0, la rivoluzione artificiale. กว่าจะได้ผลงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาแบบนี้นะคะเขาใช้เวลาเป็นปีนะคะในการสร้างในการฝึกนะคะ50 ยูโรก็คุ้มค่าค่ะในการมาชมสิ่งสร้างสรรค์อะไรที่มันสร้างสรรค์แบบนี้นะคะของคนที่สร้างขึ้นมาแล้วก็พวกนักแสดงต่างๆค่ะและโชว์นี้มีชื่อว่าปิวเดนตินะคะภาษาอิตาเลียนปิวก็คือมากนะคะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นมากอะไรอย่างนี้นะคะเดนติแปลว่าฟันนะคะถ้าแปลตามตัวก็คือฟันเยอะขึ้นฟันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วผู้สร้างเนี่ยเขาจะสื่อจะเปรียบเทียบว่าหากในอนาคตอันใกล้นี้นะคะวิทยาศาสตร์สามารถทำให้ไดโนเสาร์กลับมามีชีวิตอีกครั้งซึ่งเป็นความฝันของทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะและผู้สร้างนี่เขาก็ถามว่าถ้าเราพบว่าตัวเองอยู่ต่อหน้านักล่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดและดุร้ายที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ในการแสดงที่น่าทึ่งนี้นะคะเราจะเป็นยังไงเราจะรู้สึกยังไงเราจะประหลาดใจใช่ไหมนะคะจริงๆเนี้ยโชว์นี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์เชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับความชั่วร้ายและความก้าวร้าวของสังคมของเราในยุคปัจจุบันนะคะเสพติดการบริโภคนิยมและไม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อค้นหาความรู้สึกและการมองเห็นไปสู่ความเสียหายต่อคุณค่าของมนุษย์จนถึงจุดที่ติดกับสื่อลามกเกี่ยวกับความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ค่ะโชว์นี้เป็นอีกโชว์หนึ่งที่อลังการมากๆนะคะคือยิ่งใหญ่มากๆไดโนเสาร์เหมือนจริงมากๆเหมือนที่เคยเห็นในหนังนะคะไม่ได้เหมือนแบบว่าไม่เคยเห็นตัวจริงแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วออกไปข้างนอกแล้วเจอไดโนเสาร์เดินอยู่บนถนนอะไรอย่างนี้ก็คงจะทำเอาใจวายเหมือนกันนะคะทำเอาหัวใจวายเหมือนกันนะถ้าเจอแบบนี้Più utenti The World British Show Infatti noi degli esseri umani si domandano gli autori dell'opera allegorica è la prima categoria di Levigre e Roger fantastica intelligenza alternativa da sempre alla ricerca di evoluzione tecnologica l'umanità si è addormentata anestetizzata โชว์นี้มีชื่อว่า Sway นะคะตื่นนั่นเองค่ะภาษาไทยเรื่องราวมหัศจรรย์ของหน่วยสืบราชการลับทางเลือกผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้สื่อให้เห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์มีความอยากรู้อยากเห็นชอบสำรวจและสร้างสรรค์อยู่เสมอแต่กะลาสีเรือซึ่งเป็นตัวแทนในการก่อสร้างเหมือนกับยูริซิสสมัยใหม่ได้หลงทางและพบว่าตัวเองจมอยู่กับเทคโนโลยีและโลกเสมือนจริงซึ่งหากในด้านหนึ่งพวกเขาอนุญาตให้เขาสำรวจโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดตอนนี้มีพลังที่จะทำให้เขาหลับได้
และทำให้เขาลืมแก่นแท้ของมนุษย์ความไม่รู้สงครามการใช้ทรัพยากรในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างสิ่งไม่รู้อันทรงพลังตามปกติซึ่งพร้อมที่จะรีบเร่งไปสู่สวรรค์เทียมทิ้งมนุษยชาติที่เหลือไว้โดยไม่มีอนาคตแต่หากวันหนึ่งเครื่องจักรบางเครื่องพัฒนาปัญญาทางเลือกขึ้นมาบางทีพวกมันอาจจะเป็นเครื่องปลุกเราขึ้นมาและเตือนเราว่าอะไรทำให้เราเป็นมนุษย์ Guarda il mondo intorno a te. Svegliati per il futuro dell'umanità. Sveglia. Signore e signori, siamo pronti a svegliarci, aprire gli occhi, leggere, pensare, creare. Siete pronti a caricare la vostra sveglia? Sveglia! Questa musica stierna. Sveglia! La storia civile fantastica di intelligenza alternativa delle tecnologie e del grande applauso della Piazza Mazzini! Sta per fare dico iconico artista, un genio della comunicazione, sulla frase itinerante è l'artista Salvador Dalì, il protagonista della costruzione allegorica, inventore delle forme rigide, una delle immagini più popolari al mondo. È l'uomo che si è fatto arte vivente. È la prima categoria di Alessandro Avanzini, il Circo dei Sogni, che si messo in Piazza Mazzini da Tramonti, l'occasione di questo quinto corso mascherato del Carnevale di Reggio 2024.ขบวนนี้มีชื่อว่าละครสัตว์แห่งความฝันกษัตริย์ไมดาสยุคใหม่ที่มีสัมผัสแห่งเวทมนต์ศิลปินผู้มีเอกลักษณ์และสะกดจิตเกินจริงอัจฉริยะแห่งการสื่อสารได้รับการบูชาและเป็นที่นับถือตัวเอกของสิ่งก่อสร้างเชิงเปรียบเทียบชุดนี้นะคะคือซัลวาดอร์ ดาลีนะคะเป็นจิตรกรชาวสเปนนะคะเป็นนักจิตรกรเป็นนักวาดภาพที่มีชื่อเสียงในโลกชาวสเปนค่ะภาพวาดของเขาเป็นภาพวาดของเหลวที่มีชื่อเสียงในโลกเขาคือชายผู้สร้างงานศิลปะที่มีชีวิตให้กับตนเองตำนานสมัยใหม่ที่แจ้งและตีตราความปรารถนาที่หลงตัวเองแบบหลงตัวเองในช่วงสหัสวรรษที่ 3อันนี้นะคะหน้านี้ก็คือหน้าของซัลวาดอร์ ดาลีนะคะที่มีหนวดที่ชี้แบบนี้แหละค่ะเขาก็ทำได้คล้ายอยู่นะ
posto senza classifica. และโชว์นี้มีชื่อว่าไปในที่ที่หัวใจพาคุณไปนะคะ เมื่อถนนหลายสายเปิดอยู่ตรงหน้าคุณและคุณไม่รู้ว่าควรเดินไปทางไหนอย่าสุ่มเลือกแต่นั่งรอไปก่อนโชว์เชิงเปรียบเทียบนี้เล่าถึงวัยรุ่นเด็กๆมักจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจจากสถานการณ์ร้ายกาจที่ดึงดูดพวกเขาแต่นั่นก็เหมือนกับเจ้านกอินทรีฮาร์ปี้ที่เผยให้เห็นใบหน้าที่ชั่วร้ายของพวกเขาแล้วไม่ต้องฟุ้งซ่านอะไรรออีกอยู่นิ่งๆและฟังหัวใจของตัวเองแล้วเมื่อเขาพูดกับคุณจงลุกขึ้นไปในที่ที่เขาพาไปในที่ที่ใจพาคุณไปโชว์นี้เป็นโชว์ที่ชนะเลิศได้อันดับ1ค่ะporta il cuore, quando poi davanti a te si apriranno tante strade, non saprai quale prendere, non imboccarne una a caso, ma siediti all'adolescenza. I ragazzi sono spesso distratti da situazioni insidiose che li attraggono ma che come arpie svelano poi i loro mostruosi volti. E allora, senza farti distrarre da nulla, aspetta ancora, stai fermo in silenzio, ascolta il tuo cuore e quando poi ti parla alzati e va dove lui ti porta, va dove ti porta. โชว์นี้มีชื่อว่าฟังนะเด็กน้อยโชว์นี้เปรียบเทียบให้เห็นถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะกับยาเสพติด Listen Boy Never Do Drugs เป็นชื่อหนังสือที่มาริโอ โทบิโนเขียนในปี ค.ศ. 1978 นับตั้งแต่นั้นมาผู้ผลิตประนามการใช้ยาเสพติดมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและวางยาพิษต่ออนาคตของคนรุ่นใหม่เช่นเดียวกับแมงมุมแม่ไม้ขาวผู้หิวโหยองค์กรอาชญากรรมได้ขยายเครือข่ายยาเสพติดและเครือข่ายการค้ามนุษย์ก็หนาแน่นมากขึ้นในหมู่วัยรุ่นทุกวันนี้การค้าและยาเสพติดเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทุกคนและคนหนุ่มสาวจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังตกหลุมพรางการติดยาเสพติดโดยไม่รู้ถึงผลที่ตามมาร้ายแรงแค่ไหนข้อความแห่งความหวังคือพวกเขาต้องลืมตาก่อนที่จะสายเกินไป
และโชว์นี้นะคะมีชื่อว่ากลิ่นหอมของดอกกุหลาบในหนามโครงสร้างเชิงเปรียบเทียบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาโค คาวาโลประติมากรรมไม้และกระดาษปาปีเอมาเช่ที่สร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1973 โดยผู้ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวชในเมืองทริสเต้กำกับโดยฟรานโก บาซาเลียสีน้ำเงินสูง 4 เมตรเป็นสัญลักษณ์ของความสุขในการใช้ชีวิต ความฝันและความปรารถนาของผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล การก่อสร้างมีจุดมุ่งหมายเพื่อมุ่งความสนใจไปที่จิตวิทยาสังคมและอิทธิพลบริบทที่แทรกเข้าไปนำมาสู่ความคิดและความรู้สึกบนเกวียนนะคะมีม้าสีน้ำเงินเป็นรูปม้าโทรจันทร์บรรจุข้อความแห่งความหวังจากผู้ที่สูญเสียความหวังจนถึงตอนนั้นเป็นการเชิญชวนให้ก้าวข้ามกำแพงแห่งอคติความเฉยเมยความกลัวการไม่มีความอดทนและความผิวเผินin colpa agli altri per i suoi fallimenti. Accanto a loro Monna Lisa, simbolo di bellezza, oscilla ferita nella dignità. È la prima categoria di Umberto, Stefano, Michele e Jacopo Cicquini. Sono successo in Piazza Mazzini in occasione di questo quinto corso mascherato. L'Italia giocava alle carte e parlava di calcio nei bar. E l'Italia rideva e cantava. E più da 20 giorni c'è un alito di vento. Tanto caldo, quanto secco. ค่ะแล้วก็มาถึงโชว์ที่นาชอบมากที่สุดเลยนะคะนี่ก็คือเจ้ากบตาโตนี่นะคะมีชื่อว่าบลาบลาบานะคะ เช่นเดียวกับนิทานอีสปกบตาโตเทแก้วความจริงให้กับแพะตัวใหญ่จนมันทำให้เขาตะลึงและทำให้เขาลืมความเสื่อมโทรมไปได้เลยทีเดียวเขาปล่อยใจไปกับความขุ่นเคืองและความคับข้องใจในขณะที่ผู้อุปถัมภ์ซึ่งสามีซึ่งภรรยามีชู้ก็เอาแต่โทษคนอื่นสำหรับความล้มเหลวของเขาและถัดจากนั้นคือภาพของโมนาลิซาสัญลักษณ์แห่งความงามที่แกว่งไปมาอย่างสมศักดิ์ศรี
และโชว์นี้มีชื่อว่า all you can eat คุณสามารถกินได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะรถม้าศึกเล่าถึงอาหารมื้อเย็นมื้อสุดท้ายที่น่าเศร้าของโลกตัวเอกของโชว์นี้ก็คือโกลโดนะคะซึ่งเป็นตัวละครที่ศิลปินประดิษฐ์ขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของความโลภของมนุษย์คุณสามารถกินทุกอย่างที่คุณพบในเมนูได้ในราคาปกติจากนั้นเขาก็ดื่มสุราและบริโภคทรัพยากรทั้งหมดบนโลกนี้แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น 2-3 หลักสูตรและทุกอย่างจะจบลงเป็นไปได้ยังไงร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารที่สามารถกินได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอกอร์โดผู้ไม่รู้จักพอถามIl centro della piazza Mazzini lato Monti, la prima mattinata in gruppo. Costruzione allegorica celebra l'amore come un legame universale che supera le barriere sociali, culturali e razziali e si torna a costruire ponti anziché muri per creare un futuro di armonia e comprensione reciproca. โชว์นี้คืองานรื่นเริงแห่งเวทมนต์หรือคาร์นิวัลเวทมนต์นั่นเองนะคะในที่สุดงานคาร์นิวัลก็มาถึงเมืองจะรื่นเริงอย่างน่าอัศจรรย์เป็นเวลา1 เดือนมันทำให้เราไร้กังวลและร่าเริงเราจะผสมผสานระหว่างกระดาษหลากสีสำหรับปากับเสียงดนตรีและทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกลืมแฟนตาซีเข้าครอบงำราวกับว่าด้วยเวทมนต์แม่มดที่อยากรู้อยากเห็นมาถึงตั้งใจที่จะค้นหาว่ามันคืออะไรเพื่อสนุกกับเราในหม้อของเธอเตรียมยาวิเศษเพื่อทำให้วัตถุรอบตัวเธอเคลื่อนไหวและทำให้เราสนุกยิ่งขึ้น Fatto questo in piazza Mazzini, opera allegorica di seconda categoria di Luciano Tomei e Antonino Croci, Magie di Carnevale.
Finalmente il carnevale, quando arriva, la città è magicamente in festa per un mese. Si rende spensierati e allegri, animare gli utenti che la circondano e farci divertire ancora di più. È la seconda. Sincero dell'umanità. Nella società di oggi siamo sempre più costretti a nascondere le nostre sensazioni, emozioni e debolezze. Lo facciamo dietro a una maschera. La figura principale dell'opera allegorica rappresenta l'umanità, che è circondata dalle tante maschere che deve indossare durante la vita. Solo in rare occasioni riesce a svelare il proprio volto. Il carnevale è una di queste. È la mascherata in gruppo di Michelangelo sta per raggiungere il centro della piazza, scortati da un esercito di giocattoli, in una marcia gioiosa e irriverente, come solo il carnevale di Viareggio sa fare. Il conflitto in Ucraina. In piazza Mazzini in Altomonte a seconda categoria, ma questa forza può essere canalizzata a diventare vitale e positiva. La Kitsune è così portatrice di prosperità e abbondanza. Gandhi diceva sì il cambiamento che vuoi vedere nel mondo. La Kitsune, simbolo di questo percorso, è la forza che ci spingerà sempre a rialzarci. È la seconda categoria di Fabrizio e Valentina Galli che faccio presso in piazza Mazzini in occasione Kitsune. ส่วนโชว์นี้มีชื่อว่าความโปรดเกรี้ยวของคัตสึเนะคัตสึเนะปีศาจจิ้งจอกเป็นบุคคลในตำนานที่มีต้นกำเนิดในประวัติศาสตร์พันปีของตะวันออกพบได้ในวัฒนธรรมอินเดียจีนและญี่ปุ่นเขาเป็นปีศาจแห่งความโกรธเขามีสัญชาตญาณและการทำลายล้างแต่พลังนี้สามารถถูกถ่ายทอดและกลายเป็นพลังที่สำคัญและเป็นเชิงบวกได้คัตสึเนะจึงนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์คันธีกล่าวว่าจงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกนี้คัตสึเนะเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางครั้งนี้คือพลังที่จะผลักดันเราให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งเสมอdato da una situazione benevola, operato con i migliori auspici e presupposti, altre volte può essere operato in malafede, essere dettato da ragioni di opportunismo. I costruttori raffigurano in questa allegoria alcuni leader mondiali del momento come Putin, Zelensky, Biden, Xi Jinping, Macron ed Erdogan, come camaleonti in grado di trasformarsi a seconda dei luoghi e delle...
un po' e poi si va. Fatto vedere in piazza Mazzini, lato Monti alla guerra. Ecco perché il tavolo del turpe non sarà mai sprovvisto di un ricco menù. Non rimane che ordinare. Vuol dire che io sono stata ben felice in quel periodo di essere dimenticato, perché probabilmente และโชว์สุดท้ายนี้นะคะ มีชื่อว่าขอให้ทุกคนเป็นบ้าสักหน่อย ตัวเอกของโชว์นี้นะคะก็คือกวีอันดาเมรินีเป็นหนึ่งในนักกวีที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 20 ชาวอิตาเลียน ผู้มีประสบการณ์อย่างมากในโรงพยาบาลจิตเวชเธอรอดชีวิตจากคนที่อยากให้เธอไป โดยปราศจากทุกสิ่ง หน้าเพจอันวิจิตรงดงามของเธอสามารถถ่ายทอดประสบการณ์อันมืดมนและผีที่เธอรู้จักครอบงำจิตใจเธอได้ ความบ้าคลั่งเป็นข้อความเปรียบเทียบที่สามารถเติมพลังสร้างสรรค์ที่ไม่ธรรมดา ซึ่งสามารถระบายสีให้กลายเป็นสีเทาและปกติเฉื่อยด้วยสีเข้ม ค่ะโชว์ที่เป็นโชว์ใหญ่ๆก็จบลงแล้วนะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะที่ไปครั้งนี้นะคะ เป็นงานเทศกาลรื่นเริงหรือคาร์นิวัลที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากๆค่ะแต่ละโชว์ก็เต็มไปด้วยความหมายที่ดีๆเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความเป็นจริงอะนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินจากวิดีโอนี้นะคะ ad entrare nel tendone perché l'ingresso è libero per ชอบโชว์ไหนขบวนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ sostengono i costruttori. I potenti della terra dimenticano gli enormi errori del passato e pensando che sangue, la non violenza è l'arma dei forti e per non soccombere dobbiamo continuare a cercare un equilibrio precario sulla loro follia. È la mascherata in gruppo di Giampiero Zini.